จิ๊กซอว์ภาพสัตว์มีให้เลือก2กล่อง กล่องชมพู กล่องฟ้า 1 กล่องมี 6 ภาพ ทุกภาพมีคำศัพท์3 ภาษา อังกฤษ จีน ไทย ฝึกสมาธิ ใจจดจ่อ ฝึกความอดทน เพียรพยายาม ฝึกคิดเชื่อมโยง ช่างสังเกต พัฒนาทักษะสมอง EF เหมาะสำหรับเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไป Let's start. Cat, 猫 male. Sheep, 绵羊